กลับมาอีกครั้งอีกแล้วนะครับกับจิ๊กซอว์มีชาเลนจ์นะครับโยนขวด XO นี่ทีมก็จะมีทีมแบ็กกับทีมไบค์นะครับแล้วเราก็จะมาแข่งกันว่าคือเราจะโยนปึ๊บตั้งเสร็จปึ๊บเราก็ไปเลือกอย่างนี้นะครับ เล่นกันนะครับผมไปเฮ้ยโอ้โหไปเรียนโอ้โหไปดีครับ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 